ช่องมิสเตอร์โยหนึ่งในดวงใจนะครับวันนี้มาดูนี่ครับเทเลอร์ครับโรเบตตัวนี้เป็นโรเบต3 เพลานะครับอันนี้จะมาดูครับลงหางโรเบตนะครับดูตัวนี้เป็นโรเบต3 เพลานะครับต่างปืนหาง2 ท่อนนะ